ทั้งหมด3 ไส้เนาะจ้ะนี่เป็นถั่วเหรอันนี้อคะถั่วอันนี้ถั่วเค็มอันนี้ไส้เผือกส่วนที่แล้ววันหนึ่งทำหลายรายการหลายอาหารเลยไทยหมึกสนใจไหมครับ